หมายความว่าพี่ยอมให้มันมีแผลตรงอื่นได้ถ้าการเล่าเรื่องมันสมบูรณ์ในแบบที่เราอยากเล่าถ้ามีโอกาสน้องทุกคนควรจะทำตัวเองให้เป็น destination เราไม่ควรเป็น choice ถ้าบางคนรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนสายงานจริงๆพี่ก็จะบอกว่าพี่ก็เป็นสถาปนิกมาก่อนนะ มันเปลี่ยนสายงานมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นน่ะ สวัสดีค่ะจ๋ำ IP Producer ของ Igloo Studio นะคะวันนี้ก็เรามาอยู่กับพี่นัท CEO ค่ะสวัสดีครับพี่นัทครับ พี่ใหญ่แห่งบ้าน Igloo Studio ครับก่อนเริ่มอย่างอื่นเลยจ๋ำอยากให้พี่นัทช่วยออกเสียงชื่อบริษัทให้ฟังหน่อยค่ะ บริษัทเรา Igloo Studio ครับ โอเคไม่ใช่ Igloo ไม่ใช่ Igloo นะครับเราคือ Igloo Studio ครับจ๋ำอยากรู้ที่มาของชื่อบริษัทหน่อยค่ะโอเคมันมีเวอร์ชั่นสั้นๆกับยาวๆเอาแบบยาวๆเอาแบบยาวๆเลยก็คือเริ่มจากตอนที่เราทำ Igloo เนี่ยตอนแรกพี่ก็เป็นสถาปนิกก็เป็นเหตุผลที่น้องก็อุตส่าห์ น่ารักกันนะหาตัว building อะไรเรามาวางให้ดูนะครับพี่จบสถาปัตย์จุฬาครับภาควิชาสถาปัตยกรรมก็คือออกแบบอาคารเลยเรียนสถาปัตย์5 ปีแล้วตอนนั้นน่ะเราก็มีความคิดกับพี่กับหุ้นส่วนนะครับก็มีความคิดว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรที่ขยายออกมาที่มันไม่ใช่งานสถาปนิกอย่างเดียวเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราสนใจจริงๆแล้วต้องบอกว่าช่วงเริ่มต้นน่ะไอเดียที่จะก่อตั้ง Igloo เนี่ยไม่ได้มาจากพี่มาจากพาร์ทเนอร์ก่อนนะครับแต่ว่าเนื่องจากโดยส่วนใหญ่พี่จะเป็นคนที่ชอบนั่งประจำอยู่กับงานประเภทการออกแบบหรือว่างานดีไซน์อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าเพื่อนอยากทำอะไรเราก็จะซัพพอร์ตเต็มที่นะครับอันนั้นก็เป็นไอเดียตั้งต้นเลยแล้วก็เราก็มาคิดกันว่าแล้วเราอยากทำอะไรที่เราเรียนมาเนี่ยมันก็มีสกิลติดตัวนะก็เป็นเรื่องของการวาดรูปเป็นพวกการสเก็ตช์อะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนเด็กสถาปัตย์โดยส่วนใหญ่ก็ต้องไปเรียนวาดรูปอะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นคนที่มีความสนใจพวกการ์ตูนแอนิเมชันหรือว่าอาจจะเป็นพวกมังงะเป็นคอมิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนใจกันอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสิ่งที่เราสนใจเนี่ยมาต่อยอดเป็นธุรกิจใหม่ก็คือธุรกิจไลเซนซิ่งจะเป็นไปได้ไหมนะครับเราก็เลยเริ่มจากสเก็ตตัวละครที่เป็นคาแรคเตอร์กลุ่มแรกของเราเลยที่ไม่แน่ใจว่าถ้าคนอายุเกิน30น่าจะรู้จักนะก็คือเดอะสลัดจำไม่เกิน30จำก็รู้จักอยู่นะคะจำเพราะว่าตอนสมัครงานเลยนะคะ รู้อยู่แล้วใช่ไหมตอนที่จำตั้งแต่สมัครฝึกงานเลยค่ะก็ดูบริษัทแอนิเมชันใช่ป่ะคะแล้วก็ดูไม่เคยได้ยินชื่อIglooมาก่อนแต่ว่าก็เหมือนกับดูว่าผลงานของ Iglooมาคืออะไรบ้างแต่ว่าเดอะสลัดเป็นของประเทศไทยเหรอตอนนั้นคือไม่รู้จริงค่ะเพราะว่าจำดูตอนนั้นก็คือในช่องแบบช่องเคเบิลก็คือรู้สึกประทับใจค่ะสวยน่ารักก็ดีใจตอนนั้นเราก็เริ่มตั้งไข่ไอเดียเรื่องเดอะสลัดนี้แหละแล้วเราจากไอเดียเล็กๆมันก็เริ่มลองต่อยอดไปทำเป็นอันนี้ลองเล่าให้สั้นๆลงนิดนึงนะก็คือก็ลองไปทำเป็นเว็บไซต์เพื่อโปรโมทคาแรคเตอร์ที่เราออกแบบนะครับหลังจากเว็บไซต์แล้วเราก็เลยเริ่มที่จะเหมือนหาจ้างน้องมา2 คนอะไรเงี้ยลองดูซิว่าไอตัวนี้มันไปต่อยอดยังไงได้บ้างก็เลยกลายเป็นว่ามาทดลองทำเป็นพวกแอนิเมชันที่เป็น 3D ก่อนหน้านี้ก็ลองทำเป็น 2D ปรากฏลายเส้นมันไม่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยลองทำเป็น 3D เพื่อจะขายคาแรคเตอร์นี่แหละนะครับก็ทำไปทำมาจากพัดจับผลูก็ทำเป็นหนังสั้นไปส่งประกวดนะครับพอหนังสั้นตอนนู้นไปส่งประกวดโครงการของซิปป้าชื่อซิปป้าพิชพอเราประกวดได้รางวัลตรงนั้นมาเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราควรจะต่อยอดทำเป็นซีรีส์ดีกว่านะครับพอเราได้เงินรางวัลมาประกอบกับว่าเรามีพาร์ทเนอร์มาลง investment มันก็เลยกลายเป็นซีรีส์พอเป็นซีรีส์มันใกล้เสร็จก็เริ่มมานั่งคิดกันแล้วว่าแล้วเราชื่อทีมชื่ออะไรวะเราก็เอาชื่อมาประกวดมาคิดอะไรกันเยอะแยะมากเลยมีส่งชื่อมาอะไรเงี้ยแล้วเนื่องจากพี่ก็เป็นคนเรื่องมากที่สุดนะครับสุดท้ายเนี่ยใครเสนอชื่อมาก็ไม่เคยผ่านพี่ก็เลยกลายเป็นว่างั้นมึงก็ไปคิดมาแล้วกันอะไรแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นพี่ก็มาลองนั่งคิดทีนี้มันก็ไม่ใช่งานง่ายเลยนะคือคิดชื่อนี่เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยของแต่ละโปรเจกต์เราก็ลองคิดชื่อนู้นชื่อนี้เราก็มันก็ยากนี่หว่าคือพอกูทำเองมันก็ยากนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยไปหวนคิดถึงตอนที่สมัยเราเรียนมหาวิทยาลัยนะครับเราก็มีโปรเจกต์ตอนประมาณสักปี 4มั้งเป็นงานออกแบบสถานทูตแคนาดาในประเทศไทยตอนนั้นนะเราก็ต้องแบบเหมือน
ทำการรีเสิร์ชอะไรเยอะแยะนอกจากไปดูสถานที่ไปดูคอนเท็กซ์รอบๆแล้วก็มาดูว่าแล้วตัวประเทศแคนาดามันมีอะไรมันมีเขาเรียกไงชนพื้นเมืองหรือว่ามันมีประวัติศาสตร์มี history เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเราก็เจอว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าชนเผ่าที่อยู่ตอนบนของแคนาดาเนี่ยเขาก็เรียกว่าชาวอินูอิตไอความทรงจำตอนรีเสิร์ชสมัยเรียนนั้นน่ะมันก็อยู่ในหัวแล้วประกอบกับตอนที่เราเซตทีมเพื่อทำแอนิเมชันใกล้เสร็จเนี่ยห้องมันเป็นห้องไซส์เล็กมากๆเลยแล้วก็น้องๆก็อัดกันอยู่ในห้องนั้นนะประมาณสัก 8-9 คนห้องมันเล็กแล้วก็ก็อัดทีนี้เราก็อัดแอร์เข้าไปทุกคนก็นั่งกันหนาวแล้วก็ใส่เสื้อหนาวแบบมาคุมฮูดกันอ่ะแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งใส่ฮูดที่แบบตรงขอบฮูดมันจะเป็นขนๆนะพอเราเคยรีเสิร์ชเราก็เลยคิดว่างั้นลองเสนอชื่อดูซึ่งชื่อเนี้ยจริงๆตอนแรกก็พี่ก็ไม่ได้ปิ๊งที่สุดแต่ก็พอมันเสนออะไรไปก็ไม่ผ่านนึกออกว่าเราก็เลยแบบว่าลองอันนี้ละกันปรากฏทุกคนยกมือเป็นเอกฉันท์ว่าชอบชื่อนี้ยกเว้นพี่ แต่ว่าเราก็ต้องเอาแล้วล่ะนาทีนั้นใช่ไหมครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยตั้งชื่อเป็น Igloo Studio ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับพูดถึงเรื่องการเรียนสถาปัตย์ของพี่นัทพอดีว่าได้เอาสกิลมาใช้แต่ก็อยากถามว่าแล้วการเรียนสถาปัตย์เนี่ยมีแบบสกิลไหนที่รู้สึกว่าได้เอามาใช้ในแอนิเมชันด้วยไหมคะจริงๆที่พี่คิดว่าใช้มากๆเลยคือเรื่องการ analysis การวิเคราะห์วิเคราะห์โจทย์อันนี้เป็นสิ่งที่พี่เอามาใช้เยอะเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยน่าจะเป็นการเหมือนนำเสนอความคิดการที่เรามีขั้นบันไดของความคิดต่อยอดความคิดแล้วเราเอาสิ่งที่เราคิดเนี่ยเอามาเสนออย่างเป็นสเต็ปแบบมีระบบค่อยๆเสนอจากภาพคร่าวๆใหญ่ๆแล้วก็ค่อยๆเหมือนโฟกัสลงเล็กๆลงที่มันเป็นดีเทลจากการ approve เป็นขั้นตอนอะไรแบบนี้แหละโปรเจกต์หลังๆเนาะที่เรามีโอกาสไปทำให้กับสตูดิโอใหญ่ๆหลายๆที่ในโลกอะไรอย่างเงี้ยไอสิ่งที่มันมีตรงนี้ติดตัวเรามาพอมาประกอบกับทีมงานที่มีความสามารถมันเหมือนเขาเปิดนะเขายอมรับตัวขั้นตอน pre-production ของเราเขายอมรับพวก creative idea ของเราเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปมันมีคอนเซปต์ที่มันชัดมันมีสิ่งที่ไปเสริม storytelling ของเขามันไปอยู่ช่วยในมุมที่เขาอาจจะนึกไม่ถึงทำให้เรื่องเล่าของเขามันกลมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็พี่ก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้แหละที่พูดมันก็ช่วยทำให้มันเหมือนทำให้เราแตกต่างด้วยแล้วก็อาจจะช่วยทำให้เหมือนตรงเนี้ยพี่ใช้คำว่าเป็นจุดเด่นแล้วกันเป็นจุดเด่นในการทำงานครับโอเคค่ะแต่ก็ตั้งแต่อยู่ทีมอาร์ตมานะคะยันครีเอทีฟแล้วก็ต้องมาขายงานกับลูกค้าด้วยจริงๆก็แต่ก็รู้สึกว่าอันนี้คือจุดแข็งของIglooเหมือนกันเพราะว่าเราคิดกันเยอะมากรีเสิร์ชกันเยอะมากกว่าจะได้งานมาชิ้นนึงกว่าจะพรีเซนต์ลูกค้าใช่ไหมคะแล้วมันก็มีที่มาที่ไปทำให้มันแบบว่าขายงานได้ดีขึ้นแล้วก็มีครีเอทีฟแล้วก็มีจุดเด่นในแบบแต่ละชิ้นงานก็จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าคุยกับน้องๆอะไรเงี้ยน้องๆก็หมายถึงที่เวลาเข้ามาใหม่ๆในทีมค่ะเขาจะรู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าคิดเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็อีกอย่างนึงที่สเปเชียลของIglooก็คือIglooมีทีมครีเอทีฟเป็นของตัวเองค่ะแต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นจุดที่ช่วยได้เยอะพี่ค่อนข้างเชื่อว่างานในทุกแขนงที่เราทำนะสิ่งที่ทำให้เราโดดเด่นมันคือการใส่ครีเอทีฟเข้าไปในงานแล้วยิ่งพอมันเป็นงานแอนิเมชันเนี่ยจุดที่ควรจะมีที่อยากให้บริษัทในฝันมีก็อยากให้มีทีมครีเอทีฟที่แข็งแรงนี่แหละเป็นทีมที่ช่วยลูกค้าในการสตาร์ทไอเดียช่วยลูกค้าในการที่เหมือนพาเขาไปว่าเหมือนโปรเจกต์ของเขาหรือสิ่งที่เขาคิดจริงๆแล้วมันไปได้ไกลขนาดไหนหรือว่าถ้ามันผ่านการพรีเซนต์ของเรามันผ่านการผ่านระบบขั้นตอนวิธีคิดแบบเราแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้งานเขาไปเจอเหมือน territory ใหม่ๆอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่พยายามให้เกิดแต่ถ้าน้องๆที่มาร่วมงานกับเราหรือว่าจำเองรู้สึกได้นี่ก็ดีใจนะก็แปลว่ามันก็น่าจะเห็นผลอยู่ก่อนเข้ามาค่ะตอนที่ดูฝึกงานใช่ปะคะก็เห็นว่าทำเดือดสลัดใช่ปะคะแล้วตอนมาวันสัมภาษณ์พี่นัทน่าจะสัมภาษณ์ด้วยมั้งสัมภาษณ์กับแบบพี่ทีมอาร์ตก่อนแล้วก็มาสัมภาษณ์กับพี่นัทอีกรอบมั้งหรือว่ามันแบบว่ามาต่อกันเลยอะค่ะแล้วก็เปิดโชว์รีลให้ดูใช่ปะคะแล้วตอนนั้นเหมือนจำก็น่าจะได้เห็นแบบก้าวสัตตาได้มั้งค่ะตอนนั้นมันยังไม่ออกใช่ไหมยังไม่ออกแล้วก็แบบเปิดให้ดูจำก็โอ้สตูนี้ทำแบบนี้ด้วยเหรอแต่มันแบบต่างแบบว่ากับแบบเดือดสลัดอย่างชัดเจนเลยแต่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วพอเขามาทำจำก็ได้ทำสตรีทบองตอนที่ทำฝึกงานน่าจะทำสตรีทบองมั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าตอนทำงานเราไม่รู้ก็รู้สึกว่าสตูดิโอเนี้ยมีงานหลากหลายมากแล้วก็คือ
ไองาน IP original content เนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ป่ะคะแต่งาน service เราอ่ะมันเรนจ์มันกว้างมากคือถ้าดูโชว์รีวิวก็จะเห็นเลยว่าแบบว่าอีกลูมีตั้งแต่ว่าสไตล์ไลซ์น่ารักจนถึงแบบว่าเซมิเรียลลิสติกจริงจังหุ่นยนต์สุดเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นสกิลของดีไซเนอร์หรือว่าสถาปัตย์เหมือนกันเพราะว่าเหมือนเราอ่ะเหมือนพยายามคราฟสิ่งที่ลูกค้าต้องการเป้าหมายของลูกค้า feeling target group อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ deliver สไตล์ที่มันเหมาะที่สุดให้กับลูกค้าแต่ว่าเนี่ยสำหรับจำนะคะเป็นจุดแข็งของอีกลูทีนี้อยากถามพี่นัทค่ะว่าเรื่องนี้เมื่องานสไตล์มันต่างกันมากใช่ปะคะแล้วอะไรเป็นเหมือนแบบว่าเสน่ห์ของอีกลูเป็นน้ำเสียงของอีกลูเป็นเสน่ห์เหรอครับมันก็มีมุมที่คนข้างนอกพูดนะก็คือเขาบอกว่าเราเป็นสตูดิโอที่ทำงานได้หลากหลายมากแล้วในแง่ของการหลากหลายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเป็นเหมือน OEM ที่ผลิตให้เขานะครับแต่ว่าเราสร้างได้ตั้งแต่แบบเหมือนpre-production คือพองานที่มันมีความหลากหลายของ production แล้วมันก็จริงๆหลายที่ก็ต้องบอกว่าก็คงทำได้แหละทั่วโลกนะแต่ของเรามันเหมือนเราคราฟได้มาตั้งแต่แบบเหมือนการเล่าเรื่องการออกแบบการอะไรตั้งแต่ต้นเลยอันนี้เป็นจุดเด่นที่หลายๆคนเขาชมแล้วก็จุดอื่นๆนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของตัวงานดีไซน์ที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับก็สำหรับพี่รู้สึกว่ามันเป็นงานดีไซน์ที่มีความหมายมีที่มาที่ไปพี่คิดแบบนี้มากกว่านะแล้วเวลาเราออกแบบเราก็คิดจริงๆว่ามันเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของเหมือนการเล่าเรื่องของสถานการณ์เหตุการณ์นั้นอะไรยังไงแบบไหนบ้างก็อันนี้พี่ก็เลยคิดว่าลูกค้าก็ต้องชอบใจนั่นแหละเขาก็เลยรวบว่าเนี่ยก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเราจะพยายามโฟกัสในเรื่องของการเล่าเรื่องที่มันมีลอจิกมีตรรกะคือไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะมีความแฟนตาซีหลุดโลกหรืออะไรยังไงขนาดไหนแต่พี่คิดว่าเวลาคนดูมันก็จะมีสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันต้องรีเลทกับตัวเขาหรือว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของลอจิกหรือตรรกะบางอย่างที่เขาเอาตัวเองเขาไปวัดได้ว่าเขาจะมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งนี้ไหมอันนี้เขาจะยินดีหรือว่าเขาจะเสียใจหรือว่าอะไรที่มันจะแบบทำให้เขารู้สึกอินไปกับตัวละครหรืออะไรแบบนี้ดีใจที่เวลาเราทำงานออกไปแล้วเขาสัมผัสได้หรือรวมทั้งพวกออเดียนส์ผู้ชมหลายอย่างที่เขาดูพี่ก็เลยไม่ได้เกี่ยงว่าไม่ว่ามันจะเป็นแอนิเมชันที่มันจะเป็นเวสเทิร์นหรือว่ามันเป็นอนิเมะมันจะเป็นแอนิเมชันที่มันมีความเป็นดราม่าหรือว่ามันจะแอคชั่นเยอะๆถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าหัวใจของงานอยู่ตรงไหนครับแล้วเราสามารถที่จะไปสกิดตรงนั้นได้พี่ก็คิดว่ามันคือความสำเร็จหมายความว่าพี่ยอมให้มันมีแผลตรงอื่นได้ถ้าการเล่าเรื่องมันสมบูรณ์ในแบบที่เราอยากเล่าโอเคค่ะมาถึงคำถามที่จำอยากรู้แล้วทุกคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าการมาถึงของโตโฮนเนี่ยพี่นัทรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมกดดันไหมทีมรู้สึกยังไงบ้างค่ะก็ถ้าในแง่ความรู้สึกก็ปะปนกันนะความรู้สึกแรกก็คือเรารู้สึกว่าภูมิใจก่อนเป็นความภูมิใจของพี่แล้วก็คิดว่าทีมงานทุกคนน่าจะภูมิใจมันเหมือนกับว่าที่เราสู้เหนื่อยมาหลายปีมันมีคนเห็นมันมีคนรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีpotential ที่จะก้าวไปสู่ตลาด international แล้วก็มีคนหยิบยื่นโอกาสที่จะเข้ามาเหมือนมาจอยบริษัทมาร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่ก็น่ายินดีเนาะแล้วก็ตื้นตันนะครับสำหรับพี่แล้วก็คือเป็นความน่ารักมากของพาร์ทเนอร์ที่เข้ามาเหมือนร่วมทางกันเขาก็สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะหยิบยื่นให้กับเราได้ในทิศทางของบริษัทเราที่อยากจะดำเนินธุรกิจเขาก็สนับสนุนแล้วนอกเหนือจากนั้นพี่ว่าทีมงานหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าพอเรามีบริษัทที่เป็นบริษัทระดับโลกเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกันการทำงานหลายๆอย่างในบริษัทเนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็จะคือสำหรับพี่เนี่ยพี่อาจจะให้คำนิยามว่ามันมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับมันมีสิ่งที่เราต้องปรับตัวมันมีอะไรที่เราต้องทำเพิ่มมากขึ้นในแง่มุมของการดำเนินธุรกิจให้ได้มาตรฐานของประเภทธุรกิจระดับใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามมาด้วยการปรับตัวของทีมมันก็มีความยากลำบากที่เพิ่มขึ้นมันไม่ใช่แค่ทำชิ้นงานให้ดีแต่มันต้องทำชิ้นงานให้ดีอย่างที่เป็นระบบแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพได้มาตรฐานในจุดหนึ่งของการที่ประกอบธุรกิจนะเรื่องพวกนี้ยังไงมันก็มาถึงไม่ช้าก็เร็วสำหรับเรามาตอนนี้ในปีที่17ก็ถือว่ามาในจังหวะกำลังพอดีเพราะเป็นปีที่กำลัง
เป็นหนุ่มเป็นแน่น17 ปีมันมีทั้งเรื่องประสบการณ์มันมีทั้งเรื่องของแบบเหมือน track record อะไรอย่างเงี้ยเราเรียนรู้ด้านความล้มเหลวมาแล้วเรารู้แล้วว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จเป็นยังไงมันก็เข้ามาใน timing ที่เราว่าจังหวะมันกำลังดีนะครับน้องหลายๆคนที่อยู่กับเรามาแล้วโตด้วยกันมาเนี่ยในแง่มุมของงานเนี่ยบางทีก็เหมือนว่าเขาอาจจะสุดแต่พอมันมีโตโฮเข้ามาเนี่ยมันมีเรื่องอื่นที่ต้องไปพัฒนาตัวเองต่อในเรื่องของการดำเนินธุรกิจมันเหมือนกับว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่พี่คิดว่ามันเป็นสิ่งอย่างน้อยที่สุดนะที่เราจะให้ทีมงานได้อะคือการสอนประสบการณ์ลักษณะนี้ทุกคนได้เหมือนกันหมดซึ่งอันนี้ก็มองว่าเป็นข้อดีครับโอเคค่ะมาถึงคำถามจริงจังซีเรียสนิดนึงแหละตอนนี้ค่ะพี่นัททั้งเศรษฐกิจทั้งทั่วโลกแล้วก็ประเทศไทยเองมันค่อนข้างอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างซบเซาแล้วก็ดำเนินไปได้ช้าแล้วกันพี่นัทคิดว่าอีกลูเองเนี่ยจะรับมือยังไงหรือว่าทุกคนในอุตสาหกรรมแอนิเมชันเนี่ยควรจะรับมือกับมันยังไงดีคะครับปัญหาจริงจังคำถามก็จริงจังมากๆเลยโอเคคือสำหรับตัวบริษัทอีกลูแล้วพี่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนให้มันทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงนะคือช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่พวกเราเติบโตงอกงามสตูดิโอใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มเลยคนที่เคยอยู่สตูดิโอใหญ่ก็แยกตัวมาเปิดสตูดิโอย่อยๆกันแล้วก็เหมือนมีงานสำหรับทุกคนเพราะมันไม่สามารถออกไปถ่ายทำจริงได้นะครับแต่ทีนี้พอมันหมดโควิดแล้วทางสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มก็มีการเปลี่ยน policy งานมันหดลงไปเยอะมากๆทำให้อาร์ติสต์ทั่วโลกก็หางานยากมากขึ้นพี่ก็พยายามพูดกับน้องๆที่ทำงานที่เริ่มตั้งแต่ระดับแบบเหมือนหัวลงไปเลยนะครับคือมันมีเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาคือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้วิธีที่จะเหมือนวิ่งไปตามหรือว่าวิ่งไปให้มันแบบค่อนข้างที่จะคู่ขี้กับเทคโนโลยีที่มันกำลังนำไปมากๆอย่างเงี้ยพี่คิดว่าถึงจุดหนึ่งแทนที่เราจะเปลี่ยนด้วยความสมัครใจเราจะโดนบังคับเปลี่ยนแล้วพอเราโดนบังคับเปลี่ยนเนี่ยผลกระทบเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะแน่นอนมันมีความเสียหายสูงมากกว่าเราที่เปลี่ยนแปลงมันเองนะครับก็อันนี้เราก็พยายามที่จะพูดกับคนทำงานทุกคนว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือความคิดยืดหยุ่นสิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆความคิดยืดหยุ่นในการที่ปรับตัวหรือว่าเปิดรับแนวคิดคือพี่อยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสน้องทุกคนควรจะทำตัวเองให้เป็น destination เราไม่ควรเป็น choice การพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองพร้อมทำให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่ถึงเวลาแล้วโอกาสจะเข้าไปหาเราอันนี้คือสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะทำงานอยู่บริษัทในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรก็จะเป็นคนสำคัญที่องค์กรทุกที่อยากมีนะครับเราไปเปิดธุรกิจของตัวเองมันก็จะเป็นคนที่สามารถนำพาทีมให้มันตลอดรอดฝั่งไปได้ถ้าบางคนรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนสายงานจริงๆพี่ก็จะบอกว่าพี่ก็เป็นสถาปนิกมาก่อนนะ มันเปลี่ยนสายงานมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสิ่งที่ติดตัวเราคืออะไรแล้ว value ที่ติดตัวเรามันเอาไปประยุกต์ในสายงานที่เรากำลังจะก้าวเดินไปได้ยังไงพี่ว่าสิ่งนี้แหละสำคัญที่สุดก็เท่านี้เลยครับขอบคุณค่ะสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะพี่นัทมีอะไรอยากฝากถึงผู้ชมไหมคะก็อยากฝากให้ติดตามผลงานบริษัทละกันคือจริงๆต้องบอกว่าปีนี้เราก็มีแพลนที่จะทำอะไรหลายอย่างนะครับเริ่มตั้งแต่สิ้นปีนี้จนถึงปีหน้าต่อไปปีที่18ของบริษัทเราก็อยากจะทำ channel นะครับทาง YouTube เพื่อเป็นอะไรที่แบบเหมือนใช้เล่าเรื่องราวของแง่มุมที่เราไปพบไปเจอมาแบ่งปันให้กับคนข้างนอกได้รู้จากเราบ้างหรือว่าได้รู้ว่าผลงานที่มันออกไปมันทำโดยใครขั้นตอนเบื้องหลังมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็อยากจะฝากchannel ของ YouTube นะครับให้ทุกคนติดตามดูแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำคำติชมหรืออะไรก็ส่งเข้ามาได้ที่ทุกช่องทางเนาะค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะพี่นัทวันนี้แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม Channel Igloo ไว้ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กด subscribe ได้ค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่นัทมากเลยนะคะครับไว้เจอกันใหม่ค่ะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งค่ะกดยังไงนะท่ายังไงนะพี่นัทดีค่ะ
สวัสดียังไงสองคนพร้อมกันเนี้ย ผู้สื่อข่าวสวัสดีค่ะคนนั้นโซนนั้น เดี๋ยวผิดมาเรื่องผิด